สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคิมและหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนสีนะครับเป็นแกลลอนสีเป็นแกลลอนขนาดกลางนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาครับทีนี้จะนำมาเป็นลักษณะของจะทำเป็นกระเป๋าหูหิ้วกันนะครับใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถังสีพลาสติกครับ